Kyrgyzstan. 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 คุณรู้จักประเทศเคียร์กิสถานไหมครับในแผนที่เนี่ยเขาอาจจะเรียกว่าประเทศกีกิสถานแต่จริงๆแล้วเนี่ยประเทศนี้ออกเสียงว่าเคียร์กิสถานหรือคีร์กิสถานมีอาณาจักรเนี่ยอยู่ติดกับประเทศคาซัคสถานและก็ประเทศจีนบริเวณนี้นะครับเขาเรียกว่าเอเชียกลางซึ่งมีเทือกเขาเทียนซานเนี่ยทอดผ่านบริเวณประเทศคีร์กิสถานทำให้บริเวณนี้มีภูมิประเทศที่สวยงามมากสวยมากเลยมันว้าวมากๆเลย และในประเทศคีร์กิสถานเนี่ยนะครับจะมีอยู่ทะเลสาบหนึ่งที่เป็นทะเลสาบน้ำเค็มที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกและถ้าคุณขับรถรอบทะเลสาบนี้จะต้องใช้เวลาถึง8ชั่วโมงกับระยะทาง450กิโลเมตรต่อให้มีความหนาวเย็นแค่ไหนทะเลสาบแห่งนี้ไม่เคยกลายเป็นน้ำแข็งเนื่องจากความเค็มของทะเลสาบทำให้ทะเลสาบแห่งนี้ถูกเรียกว่าอิซิคูที่มีความหมายว่าทะเลสาบอุ่นทริปนี้ครับผมจะพาทุกคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปสัมผัสทัศนียภาพรอบๆทะเลสาบอิซิคุลดินแดนที่ซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขาเทียนซานขี่รถขึ้นไปทานอาหารของชนเผ่าเร่ร่อนแห่งเคียร์กิสถานนอนในยุทธหรือกระโจมของชนเผ่าที่ความสูง 3,016 เมตรดูโชว์นกอินทรีที่ได้ขึ้นชื่อว่านักล่าแห่งโบคอนไบเยโวเพราะที่นี่คือเคียร์กิสถานสวิตเซอร์แลนด์แห่งเอเชียกลางเรายังคงอยู่ในคีร์กิสถานกันต่อนะครับแล้วก็นี่ก็คือหนึ่งในประสบการณ์แหละที่ไบเกอร์ทุกคนจะต้องได้รับนะครับก็คือวันที่เป็นแบดเดย์วันที่มีแต่ฝนมีแต่หิมะไม่ว่าจะยังไงก็ตามเราก็ต้องเดินทางกันต่อไปครับแต่ยังไงเราก็จะไปกันเอาไง你走这个可以鼓的，你走这个吧。นี่ตัวกู Snow and rain all day กีกิสถานให้ปานีเราเลยโหเที่ยมครับเราจะออกจากเมืองเพื่อจะไปซองกูลเลกนะฮะเขาบอกว่าหิมะน่าจะตกข้างบนแต่ว่ามาแล้วก็ไปสิสวยดิคือคีร์กิสถานเนี่ยมันก็จะมีแบบจุดให้เราแบบลงมาแบบริมน้ำมาดูวิวสวยๆได้นะมันก็มีดินลำธารแล้วก็มีต้นไม้คือไม่ว่าจะจุดไหนที่เราขับมานะครับมันก็จะมีจุดที่แบบเลี้ยวลงมาแล้วก็มาจอดถ่ายรูปกับวิวสวยๆธรรมชาติแปลกๆของที่นี่ได้นะก็จากจุดนี้เราจะเดินทางกันต่อนะเส้นทางที่เราใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเส้นทางที่เป็นเส้นทางออฟโรดนะแต่ออฟโรดที่เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ลื่นเพราะว่ามันเป็นทรายมันเป็นหินมันแพ็คค่อนข้างแน่นรถมันเกาะไปได้ค่อนข้างดีผมว่าอันนี้ก็เป็นการขี่ที่ง่ายนะแล้วก็สนุกใครที่ชอบขี่แบบทางออฟโรดแบบทางแบบคล้ายๆแรลลี่หน่อยอ่ะผมว่าเคียร์กิสถานเนี่ยเหมาะเลยนี่ตรงนี้เป็นจุดจอดรถนะครับซึ่งเราก็ขับมาเรื่อยๆฝนมันก็ซาๆนะแต่ว่ามันก็จะมีวิวแบบให้เราดูแบบแปลกตาดิมีใบไม้เปลี่ยนสีมีหน้าผาหินเป็นสีแดงๆมันก็จะมีแบบว่าเป็นแบบภูเขาแปลกตาดิใครที่มาประเทศกีร์กิสถานนะต้องทำใจเรื่องห้องน้ำอาจจะเหมือนประเทศจีนสมัยก่อนปั๊มดูทันสมัยนะแต่ว่าห้องน้ำนี่ไม่ได้จริงก็พอมเยี่ยเลยตอนนี้นี่จะขี่รถไม่ได้ว่ามันเป็นหลุมไปก็โอเคเสือกมีไม้คาดอยู่แล้วเสือกมีคาดอยู่โหดเหมือนกันนะโหดเพราะว่าผู้หญิงมาทำใจนิดนึงอ่ะเพราะว่าห้องน้ำที่นี่โหดควรจะทำธุระให้เสร็จตั้งแต่โรงแรมเลย
หนักอีกแล้วไปถนนก็ยังเป็นถนนที่เป็นถนนลาดยางอย่างดีอยู่นะครับถนนที่ประเทศนี้นะถ้าเป็นถนนดีๆที่เขาลาดยางแล้วเป็นถนนเมนข้ามเมืองเนี่ยสภาพถนนดีมากนะครับแต่ถ้าเป็นถนนทางแบบชนบทออฟโรดเนี่ยก็จะเป็นทางลูกรังประเทศเขาก็เป็นประเทศกำลังพัฒนานะสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยยังไม่ค่อยมีนะครับเยคิร์สถานไม่ปานีวิวไฟเดอร์เลยทั้งหิมะทั้งฝน2 วันแล้วหนาวมากๆครับแล้วก็เราต้องจอดรถเพื่อให้ร่างกายเราเอาความร้อนในร่างกายเราส่งไปที่มือเราให้มือเราอุ่นใหม่คือตอนนี้ร่างกายเราเหมือนสร้างความร้อนอยู่แล้วเสื้อพวกนี้มันก็จะอบความร้อนไว้แต่เมื่อกี้พอวิ่งโดนความเย็นมันก็เริ่มหนาวไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราจอดอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยไม่หนาวนะครับถุงมือรองเท้าเอาอยู่แต่พอเริ่มขี่เมื่อไหร่แล้วก็มันจะหนาวขึ้นมาทันทีเลย How far from here to the lake 80 kilometers 80 Yep Karakichepa and going down Kalmakashu Pass because 33 Paris Pass is impossible at this timeตอนนี้เราเข้ามาทางเอนดูโรนะฮะซึ่งเป็นทางที่เขาจะไปซองกุนเลกนะครับแต่ว่ามันจะเป็นทางเดียวกับที่รถบรรทุกเนี่ยเขาใช้ขนถ่านหินออกมาด้วยนะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยจะมีเหมืองถ่านหินเนี่ยเราก็จะสวนกับรถบรรทุกอย่างเงี้ยที่เป็นขนถ่านหินออกมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะตลอดทางแล้วก็หนาวมากเหนื่อยตรงที่ว่ามันต้องต่อสู้กับความหนาวเย็นนะฮะเหมือนมันทรมานร่างกายยังไงไม่รู้ถ้าเรามาเองเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ไหนอันนี้เราขับตามไกด์อย่างเดียวครับเพราะว่ามาในชุดนี้เรามีไกด์นำดีที่รถGS รุ่นเนี้ย F650 เนี่ยช่วงล่างดีมากแล้วก็เครื่องยนต์ก็เหนียวไปลำบากกันให้สุดๆเลยเป็นทางที่ท้าทายอีกหนึ่งเส้นทางในชีวิตเลยนะขี่มอเตอร์ไซค์ในหิมะแทบจะตลอดทุกวันเลยตอนนี้เราก็อยู่ริมกับทะเลสาบซองกุนแล้วครับแล้วก็อ้อมไปนิดนึงก็จะถึงที่ที่เราจะแวะกินข้าวกันเด็กเซลเดี๋ยวเราเข้าไปร่างกายแล้วก็กินข้าวกันในยุทธนะครับนี่มันสวรรค์ชัดๆเรามาถึงแล้วครับเราก็ต้องติดสติ๊กเกอร์เราตรงกลางเลย FC คนไหนนะฮะที่ตามรอยนะครับมาถ่ายรูปกับสติ๊กเกอร์ผมไม่ได้นะครับอยู่ในยุทธนะฮะริมทะเลสาบซอนกุนนะครับหนาวโคตรเป็นการขับขี่ที่ทรมานที่สุด1 วันในชีวิตนะวันนี้หนาวชิบหาย ไม่หนาวหัวไม่หนาวหัว Actually, this lake, high altitude lake, now you're in 3,016 meters. Actually, before tourism started to develop in Kyrgyz Republic, this place for a long time was pasture because here the shepherds, they starting from the beginning of the June. It's like huge migration of the horses and like cows, mostly sheep, and then they already has gone. You've seen on the road like sheep's going. They're just taking sheep down. Down to the village because it's cold right now. Yeah. Alright. Yes. เอาในระหว่างทางนะฮะมันคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวมองโกรสชาติเป็นไงต้นเติมเนื้ออร่อยเข้มข้นนะเหมือนสตูเหมือนสตูแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวรสชาติอร่อย
ดีนะดีอยู่ ออกมานะขาวโพลนหมดเลยดูดิหนีหนาตอนนี้พี่ต้นตุ๊ดขึ้นรถไปเรียบร้อยต้นตุ๊ดตอนนี้ตามเพียร์ทีของเรานะฮะมาขี่แทนแล้วนะครับหลุมดิหลุมนั่งเป็นหิมะอยู่ในนั้นนะปัญหาพายุหิมะนะครับ มันไปทางนี้ไม่ได้ มันจะให้เราย้อนกลับไปทางเดิม เราไปต่อไม่ได้แล้ว ทางขาดก็บอกว่ามันหนามากแล้วก็เราต้องกลับทางเดิม ซึ่งมันแย่มากๆเลย เราต้องกลับทางเดิมไปโหดครับวันนี้เมื่อกี้มันไปไม่ได้ แล้วก็หิมะมันตกเขาเลยพาเรามาลงอีกพาสนึงซึ่งก็จะดิ่งลงเป็นเหวแบบนี้ไปแล้วก็หิมะก็เริ่มตกหนักแล้วทางมันก็จะลื่นเหมือนกันนะอากาศมันเปลี่ยนแปลงแบบเร็วมากอ่ะพอหิมะมันหนาปุ๊บแล้วไกด์เขาไม่กล้าพาไป อันนี้คือท้าทายที่สุดในชีวิตละตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนพาสนะครับซึ่งมันพาส33มันสวยมากๆเลยนะทางลงเป็นทางลูกรังเมื่อกี้หนีจากหิมะข้างบนมานะครับเราได้มาในรูทที่มันสวยมากเลยตรงนี้มันชื่อว่าพาส33โชคดีที่เราไม่ได้ไปพาสโน้นนะผมว่าพาสนี้สวยกว่าตอนแรกเขาไม่กล้าพาเรามาเพราะว่าเขากลัวเราขี่ไม่ได้เพราะมันเป็นหินเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทางแบบนี้สำหรับพวกเราถือว่าไม่ยากแต่สำหรับคนที่ไม่เคยขี่นูโรก็อาจจะยากนะครับก็ต้องจริงๆไกด์ก็ทำถูกแล้วแหละเขาเลือกความปลอดภัยนะครับแต่ว่าสำหรับทีมเราอ่ะเราพร้อมลุยเพราะเราอยากได้วิวอย่างนี้ไงนี่ดูดิวิวโค้งเป็นก็หมู่บ้านแบบในเมืองของเคิร์กิสถานนะเมื่อคืนนี่คือแบบโอ้สลบไปเลยอะ่ะเพราะว่ามันทรมานมากเมื่อวานเป็นการขี่มอเตอร์ไซค์ที่ทรมานที่สุดในชีวิตเลยนะครับคือผมออกจากที่พักเนี่ยตั้งแต่ประมาณแบบ9 โมงครึ่งอ่ะเราเจออุณหภูมิแบบ1 องศาไปจนถึงติดลบแล้วก็ติดอยู่ในหิมะเนี่ยประมาณ 7-8 ชั่วโมงอันนั้นคือนานที่สุดในชีวิตแล้วก็เป็นการขี่ที่แบบทรมานที่สุดในชีวิตแล้วอ่ะมันก็วิวมันก็แปลกตาสวยดีอ่ะแต่ว่าร่างกายเราอ่ะมันทรมานมากเมื่อคืนนอนเจ็บคอเลยนะครับคือเตือนไว้เลยนะครับว่าใครที่แบบจะมาขี่ในช่วงฤดูกาลนี้นะครับที่เป็นแบบฤดูกาลที่มีหิมะตกเนี่ยชุดต้องพร้อมผมสเตย์แบบที่เรามาทริปแล้วเขาพามานอนนะก็จะเป็นบ้านของชาวบ้านเลยนะครับไปดูตรงนี้กันนี่น่าจะเป็นบ้านของเขาเองที่ให้เรามากินเบรคฟาสต์กันนี่ Good morning นี่เขาจะมาทำอาหารให้เรากินตอนเช้าเป็นไงครับต้นอร่อยดีวะพี่จะกินหวานอย่างเดียวอ่ะสายหวานนะดิคุณจุ่มแยมที่นี่ดีนะครับแนะนำให้กินอร่อยเช้าวันนี้
สวยงามมากๆครับเมื่อคืนเรามาตอนกลางคืนเราเลยไม่เห็นวิวของเมืองก๊อกชอธรรมชาติของเคร์กิสถานเนี่ยนะครับคือมองไปทางไหนมันก็สวยไปหมดอะถ้าแดดออกนะแต่ถ้าฝนตกมันก็ครึมๆไปหน่อยเพราะว่ามันจะมีภูเขาที่มีหิมะปกคลุมอยู่ล้อมรอบเราไปหมดเลยการมาขี่มอเตอร์ไซค์ที่เนี่ยค่อนข้างแอดเวนเจอร์ครับถ้าใครที่อยากจะมาก็ติดต่อทางคาร์เมอร์ทัวร์ได้เลยให้เขาประสานติดต่อให้ทุกอย่างได้นะครับแล้วก็คนที่จะมาขี่ที่นี่ก็แนะนำนิดนึงว่าอุปกรณ์นะครับที่จะเอามาเนี่ยคุณจะมาใส่กางเกงยีนแล้วก็ใส่รองเท้าธรรมดาไม่ได้ถ้าคุณจะใส่กางเกงยีนหรือใส่อะไรธรรมดาพวกนั้นนะคุณต้องเอาชุดกันฝนมาด้วยกันไม่ให้ลมเย็นเนี่ยมันมาปะทะตัวเราโอ้ก็บอกว่าวิวมันน่าจะสดมากโอ้ตรงนี้สวยพี่ต้นเขาบอกว่าทะเลสาบอันเนี้ยหน้าร้อนจะสวยมากๆเลยแล้วก็จะเป็นทะเลสาบที่น้ำเนี่ยไหลลงไปถึงคาซัคสถานเลยเข้าอีบิชเคกวันนี้เดี๋ยวเราก็จะลุยกันต่อนะจะไปโซนที่มีแคนยอนแล้วก็มีทะเลสาบแล้วอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือว่าเราอาจจะได้นอนในยุทธผมอยากจะลองใช้ชีวิตอยู่ในยุทธวันหนึ่งอะไรรั่วนะยางไหนรั่วนี่เรากำลังจะถอดล้อเพื่อจะออกมาแล้วเอายางในใหม่ใส่เข้าไปวิธีการก็คือถอดล้อก่อนออกมาแล้วก็เอาไอ้นี่งัดปึ๊กให้มันโผล่มาข้างหนึ่งเอายางในเก่าออกเอายางในใหม่ใส่กดลงเติมลมตรงหน้าก็รั่วทีมรั่วเปิดเร็วเลยนะตรงจุดนี้เราอยู่ที่จุดที่ชื่อว่าคีซินตูครับก็จะมีลำธารน้ำแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นภูเขาหิมะไกลๆเนี่ยมันจะมองเห็นภูเขาหิมะอยู่เย็นไหมมันมาจากที่ภูเขาหิมะมันก็ต้องเย็นเด้เย็นเจี๊ยบไม่ต้องสูดเย็นจัดโอ้ยตรงนี้เรามาถึงเมืองที่ชื่อโบลงเบโวนะครับจะเป็นเมืองแบบคล้ายๆกับเซ็นเตอร์ของตรงนี้เลยนะเพราะตรงเนี้ยมันจะมีคล้ายๆเป็นเมืองใหญ่ๆอยู่อันนี้อันเดียวครับเขาก็จะมาแวะกินข้าวเที่ยงกันแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปพักที่พักของเราที่เป็นลักษณะของเยิร์ดนะครับเมื่อกี้เขาจะพาเราไปดูแคนยอนน่ะแต่ว่าทางมันโหดไปผมก็เลยย้อนกลับมางั้นเดี๋ยวเราก็อาจจะเข้าที่พักเราที่เป็นลักษณะของยุทธนะฮะก็คือเป็นกระท่อมกระโจมอ่ะอยากจะใช้ชีวิตแบบนั้นสักคืนหนึ่งที่ริมเลคนะครับวันนี้เป็นวันที่อากาศดีมากเห็นทะเลสาบเห็นภูเขานี่คือวิวที่แบบโอ้โหเพอร์เฟกต์เลยอ่ะน้ำในทะเลสาบเป็นสีฟ้าเลยนะครับแล้วก็เห็นยอดหิมะข้างบนขาวโพลนเลยโอ้นี่คือทะเลสาบที่สวยมากพี่ทะเลสาบน้ำเค็มนะช่วงที่เป็นน้ำแข็งไม่เคยเป็นน้ำแข็งเลยแล้วมันถึงเรียกทะเลสาบวะมันเกิดจากแร่ธาตุที่มันมาจากภูเขาหิมะจนทำให้มันเป็นเค็มเป็นน้ำเค็มแต่ถ้าให้จริงอ่ะเราต้องไปชิมไม่เอาผมว่าโซนตรงนี้คือมันมีความเป็นมองโกมีความเป็นจีนมีเป็นชนเผ่าขี่ม้าคนคีร์กิสถานนี่คือเขาเป็นแบบดั้งเดิมเขาขี่ม้าอยู่กระโจมก็คือดูดิเหมือนมองโกเลยอ่ะเป็นสวยมากดูดิดูดิ
นี่คือที่พักของเราครับ ชื่อว่า Ilested Usungu เพราะว่าชื่อทะเลสาบคือทะเลสาบอูซึงกูจริงๆแล้วที่พักอันเนี้ยเป็นสไตล์คล้ายๆยุทธแต่ว่าทำเป็นห้องพักแบบดีๆแล้วอ่ะแล้วก็วิวอยากให้หมุนมาดูวิวเราเห็นทะเลสาบอูซึงกูเนี่ยมันใหญ่มากแล้วมองเห็นไปที่แคนยอนด้วยตรงนั้นนะครับเป็นแคนยอนที่เขามาเที่ยวกันบรรยากาศของชาวคิร์กิสถานคือเขาต้องผิงไฟนั่งดูดาวแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยม้าของเขาท่ามกลางกระโจมมันจะอยู่ริมหน้าผาวิวสวยอันนี้แคนยอนเนี่ยสวยมากพี่แล้วอยากให้ดูข้างหลังแคนยอนไปอ่ะจะเป็นภูเขาหิมะล้อมรอบเราเลยคือเดี๋ยวเราไปขอเขาดูห้องพักข้างในกันดีกว่าครับนี้เป็นห้องที่เราจะพักไปเข้าไปดูกันว้าวก็คือห้องของเรามันก็จะเป็นลักษณะของกระท่อมนะครับแล้วก็จะมองเห็นวิวด้วยก็บรรยากาศที่พักของเราก็โอเคนะผมว่ามันก็แบบเป็นสไตล์ที่พักใส่กระโจมแต่ว่าเราก็มาอยู่กันแบบกระโจมทันสมัยแล้วไงคือถ้ากระโจมที่เป็นแบบเยื้อจริงๆเนี่ยผมคิดว่ามันโอ้โหมันน่าจะอยู่ยากนิดนึงต้องดิบๆนิดนึงนะครับแต่ถ้ามากันไม่ได้เยอะผมคิดว่าผมอยากไปอยู่นะห้องของเราตอนเช้าจ้ะแหมสวยจริงๆเลยว้าวมากมันว้าวมากๆเลยใครมาโซนนี้นะผมแนะนำว่าคุณต้องมานอนที่เอสเตทเนี่ยนะฮะอิกซิกูเนี่ยนะฮะก็คือชื่อทะเลสาบอยากให้ดูตรงนี้นี่เดี๋ยวไฮไลท์จริงๆอ่ะเนี่ยดูดิวิวแบบมันสวยมากๆเลยอ่ะคือตื่นเช้ามาเจอวิวอย่างนี้คุ้มค่าครับแล้วแดดออกแบบนี้นี่คือวันที่เพอร์เฟกต์มากของคุณเจ้าที่เปิดแสงแดดให้เรา1วันนะครับอันนั้นคือเทือกเขาที่เราอยู่ตรงซาตี้ก็คือโคไซเลกถ้าใครได้ดูเทปคาซัคสถานเนี่ยเราอยู่ด้านหลังของภูเขาลูกนั้นนะครับนั่นแหละฮะมันคือภูเขาลูกเดียวกันคุ้มค่าการเดินทางมามากๆเลยเพราะว่าเรามากันโอ้โห 7-8 วันแล้วนะไม่มีเช้าวันไหนหรือเย็นวันไหนที่ฟ้าเปิดเลยวันนี้เป็นวันแรกครับที่ฟ้าเปิดให้เราสวยจริงโอ้เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะฮะไปเที่ยวแถวโซนแคนยอนตรงโน้นนะครับแล้วก็จะไปดูการบินเหยี่ยวของคนที่นี่ด้วยนะครับWhy eagle are so important to people life here? Those biggest people from the ancient time in hunting purpose, we always were using the wild eagles. And since then, it comes from the generation to generation. Yes, it's tradition. Mostly they're hunting for the fox, jackals. Jackals? Yeah, sometimes wolf. Oh, นี่เหยื่อปลอมโอ้นี่มันไม่ปลอมแล้วอันนี้มันของจริงแล้วมันยัดรุ่นแล้วสตาร์ฟไว้เนี่ยนี่แหละตัวนี้ผมเห็นพี่ต้นตอนผมขี่มันจะผูกไว้กับหมาไล่หมาล่าไม่ให้หมาวิ่งหนีแล้วเหยี่ยวเขามานี่คือเหยื่อปลอม Why do they have to close the eye? The eye vision is very sharp to not distract. That's why they can sit calm. If they'll take it out, they'll start to bit irritate. Alright ตามันจะมองได้ไกลมากเวลาที่เขาเอามาไว้เนี่ยเขาเลยต้องปิดตามันไว้เพื่อไม่ให้มันแบบวอกแวก how far they can see 5 kilometers 5 กิโล
พี่ต้นยังได้แค่กิโลเดียวเอง 100 เมตร can we touch Yeah, of course, of course. oh soft ดูเล็กมันติดดูเล็ก really soft นะเฮ้ยโอเคเอ้ย strong up ตรงนี้มันวันนี้เราว่าโชคดีมากเลยที่มันแดดออกด้วยแล้วก็บรรยากาศดี so what season did they use the eagle Mostly winter time. winter time Yes. because it's cold It's cold, yes. and it came animals come out Yes, all animals come out because of the cold, and they started hunting. คือเขาจะใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมเลยนะครับ ก็บนภูเขาหลายที่ แล้วก็ทั่วประเทศเนี่ยเขายังใช้ชีวิตเหมือนพวกนอร์แมดนะฮะก็คือพวกที่อาศัยเล่ร่อนน่ะคล้ายๆกับคนมองโกที่อาศัยอยู่ในยุทธต่างๆ แล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆมาโชว์อันนี้หมานักล่าคือคิสสานด็อก Yes. It cost the price of the Taiwan equal to the horse. โอ้ Expensive. ราคาเท่าม้า $1,500 ก็คือประมาณ 50,000 50,000 บาท 50,000 บาทนะครับ แล้วม้าที่นี่ถูกแต่ ม้า ม้า ที่นี่ บ้านเราแพง ม้าบ้านเราแพง ม้าบ้านเราเป็นหลักหลายล้าน ม้าที่นี่มีเยอะไง what do you call the dog Taiwan. ไทกัน Yeah. ไทกัน Taiwan dogs. They now you're going to see the similar process. Is going to run it's like tagging the fur of the fox, and Taiwan going to attack. ขี่ม้าใช้เหยี่ยวใช้หมาในการล่าในทุ่งแล้วก็ยิงธนูเนี่ยเขาเรียกรวมๆกิจกรรมนี้ว่าซาวบูรุนนะฮะ so right now Yes. how many percent of KK's people that's still using this kind of way of life Actually, this kind of way of life mostly concentrating in Bokombaewa village. but are they still using in the real life Yes. Yes, we Okay. have even championship. เรียกล่าสัตว์สองแล้วดูดิยิงที่ปลาอยู่ เป็นไง Not bad. เป็นไงตามพี่ต้น ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เลิกเฮ้ย ให้มันรู้บ้างว่าใคร คุณจะไม่รู้ด้วยนะเนี่ยว่าผมเป็นใคร อันนี้นี่แค่ไม่ต้องเล็งนะ อันนี้ถ้าถอดแว่นนี่แม่ง มันจะวอกกลับมาโดนคนนี้ด้วยซ้ำ ตอนนี้เรามาอยู่ในโซนที่เป็นใกล้ๆทะเลสาบนั้นยิ่งใหญ่นะครับ จะไปยังบริเวณที่เขาเรียกว่าแคนยอนเนาะก็คือจะเป็นคล้ายๆกับแกรนด์แคนยอนอะแล้วก็จะมีแบ็กกราวด์เป็นภูเขาหิมะไฮไลท์มันคือตรงนั้น เรามาถึงจุดที่ชื่อว่า Fairy Tale Canyon นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของเคร์กิสถานนะ อยู่ติดกับทะเลสาบอะโซนรอบทะเลสาบอะก็เรามาจอดรถเที่ยวเล่นได้เลย มันเจ๋งตรงที่ว่ามันเป็นแคนยอนเหมือนแกรนด์แคนยอนเลยนะ ก็เป็นการทัวร์แบบต้องเดินด้วยนะฮะ ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ต้องมาเดินด้วยนะครับ เฮ้ย เนี่ย โอ้วิวสวยมากข้างหลัง ว้าวเราขึ้นได้นะครับ มันเป็นทางที่เราเดินขึ้นมาสำรวจวิวสำรวจวิวนะครับ เจ๋งมากให้ดูนะฮะ เป็นกำแพงแคนยอน สวยโอ้วิวมันสวยมากเลยพี่ต้น โอ้
สุดยอด โอ้โห นี่ไม่เคยเห็นสวยอย่างนี้มาก่อนเลย โอ้โห วันนี้เราขึ้นมาถึงจุดสูงสุดแล้วครับ ก็ที่เราจะไปได้นะ มันก็อาจจะไม่ได้สูงเท่ากับที่อื่นนะ ด้านหลังนั้นก็สูงกว่า แต่ว่าเราเดินขึ้นมาตรงนี้แหละ ตรงนี้คือว้าวมากแล้ว แล้วก็มองข้างหลังก็เห็นทะเลสาบ เห็นภูเขาหิมะทางด้านโน้นมันไม่จะพูดยังไงเลยมันอีกหนึ่งประเทศในฝันนะครับ มันจะเจอวิวแบบที่มันอลังการมากเลย นี่เดี๋ยวเราจะออกไปที่เป็นรูปปั้นยูริกากาลินเขาบินขึ้นไปแล้วเขาก็จะได้มาพักผ่อนที่นี่หลังจากที่เขาลงมาจากอวกาศ นี่อนุสาวรีย์ยูริกาการิน นักบินอวกาศคนแรกที่ขึ้นไปบนออกไปนอกโลกได้ ออกไปอวกาศได้คนแรกแต่ไม่ได้ไปเหยียบดวงจันทร์นะไปถึงมึกคือออกนอกชั้นบรรยากาศไปอ่ะแล้วก็กลับมา แล้วกลับเข้ามาได้อย่างปลอดภัย ได้บัตรมาเที่ยวที่นี่ คือเป็น USSR คือเป็นโซเวียตอ่ะเขาบอกว่าคนที่ทำงานเหมืองทำงานอะไรทำงานดีอ่ะจะได้ทิเก็ตให้ไปเที่ยวที่ไหนไม่รู้แล้วแต่ที่ไหนแต่ยูริกาการินอ่ะได้มาที่นี่ได้มาเที่ยวที่นี่ปี1969คิดดูแล้วกันแล้วเขามาถึงตรงนี้ก็คงแบบเหมือนแบบได้ไป explore อวกาศอ่ะไปไกลมากอ่ะไม่รู้อะไรจะตื่นเต้นเหมือนกันที่นี่เขาบอกแล้วว่าที่นี่ได้ดาวเพียบเลยนะคือดาวเยอะอ่ะแล้วคือชอบการทรงหมวกหัวอวกาศเขาอะนะอวกาศเล่มันก็จะแบบมีลำธารน้ำที่ไหลออกไปเรื่อยนะครับจนถึงทะเลสาบโอ้โหฟินเลยอ่ะคีร์กิสถานเนี่ยมันมีหลายมุมให้เราได้ไปมากๆนะครับสวยจริงๆอ่ะสุดยอดตรงนี้ก็อีกมุมนึงนะขับรถลงมาจากวาเล่ทางด้านในนะฮะลงมาเราก็จะเจอกับลำธารน้ำที่มันเป็นน้ำตกอ่ะนี่มันคือภาพในฝันเลยนะเนี่ยนี่คือแบบอันนี้คือผมว่าสู้สวิตเซอร์แลนด์ได้เพราะว่าวิวก็เป็นต้นสนมีภูเขาหิมะมีลำธารน้ำและน้ำใสมากๆคีร์กิสถานไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะสวยขนาดนี้แล้วก็มีธรรมชาติที่ธรรมชาติเนี่ยเต็ม10เนี่ยผมให้10เลยพร้อมฮะสวัสดีวันอังคารเฮ้ยหอมดอกกุหลาบอ่ะโอ้ยคิดถึงแม่เลยอ่ะช่วยดมดอกกุหลาบนิดนึงเพราะว่าเปิดส้วมมามันกินอยากให้แพนไปดูนิดนึงนะฮะเปิดมาเป็นส้วมดูข้างหลังสักนิดนะครับตรงนี้เรากลิ่นหอมเราเลยต้องดมดอกกุหลาบสวยมากนะตรงนี้เขาเรียกอักซูวาเล่นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอักซูฮอตสปริงก็คือจุดที่เราจะมาแช่น้ำพุร้อนกันอยู่ที่เมืองกาลาโกนเลยก็คือออกมาแบบประมาณ15นาทีเองนะครับแล้วถ้าเผื่อไปถนนเส้นโน้นด้านบนเนี่ยมันจะไปเที่ยวไอ้จุดที่เรียกว่าแอดลินวาเล่ตรงนั้นน่ะจะสวยกว่านี้อีกแต่ว่าเรามาในช่วงฤดูที่แบบหิมะมันเริ่มลงแล้วอ่ะมันจะอันตรายมากแล้วมันต้องใช้รถออฟโรดเข้าไปนะครับแต่ถ้าเผื่อใครที่จะมาเที่ยวช่วงซัมเมอร์นะแนะนำว่าให้ขึ้นไปที่แอดลินทั้งบนเลยแล้วก็อยู่กาลาโกนสักวัน2วันหน่อยแต่ตรงนี้เรามาถึงแล้วเราไปดูแช่น้ำร้อนกันหน่อยไหมลื่นนะพาเขาไปดูรีวิวการแช่น้ำร้อนหน่อยประเทศพวกนี้เขาก็เหมือนญี่ปุ่นอะ
คือเขาก็ใช้น้ำพุร้อนในการบำบัดร่างกายของเขาอยู่แล้วเพราะเขาไปเดินเล่นสโนว์เดินอะไรอย่างพวกเนี้ยเขาก็จะมีบ่อแช่เขาบอกว่ามันจะมีอุณหภูมิแบบหลายอุณหภูมิมากตั้งแต่50 40 กว่า 30แล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยๆจนถึงลงไปแช่ลำธารเป็นน้ำเย็นได้เลยไงเดี๋ยวผมจะลงแล้วครับขาตึงสุดๆแล้วตอนเนี้ยโอ้โหสบายโอ้สบายโคตรดีอันนั้นร้อนไปอันนี้โคตรดีอันนี้โคตรดีโหยสบายมากเลยอ่ะนี่คือวิถีของชาวเคอร์คิสเลยนะครับคือจริงๆถ้าเราขี่มอเตอร์ไซค์มาแบบว่าหนาวๆนะมือเย็นๆนะลงมาแช่นี้นะคืออุณหภูมิกำลังพอดีเลยอ่ะแม่งโคตรสบาย สุดยอดว่ะทริปนี้ เมื่อกี้พี่ต้นน่าจะลง ไม่เอาขี้เกียจอาบน้ำ คือมันไม่ต้องอาบน้ำเลยขึ้นไปก็เปลี่ยนชุดใส่เลยไงมันไม่ได้ร้อนแบบออนเซ็นแล้วก็ได้ฟิลแบบอาบแดดไปด้วยดูวิวไปด้วยอะไรเงี้ยวันนี้มันไม่ได้หนาวขนาดนั้นด้วยแหละมันแบบเลยกึ่งกลางๆหมดเลยมันไม่ได้แบบเหมือนญี่ปุ่นที่เอ็กซ์ตรีมหนาวแล้วก็เอ็กซ์ตรีมร้อนใช่วันนี้ก็น้ำก็เทมเปอเรเจอร์นี้ข้างบนก็ยังโอเคผมว่าสำหรับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมือชาๆหนาวๆอย่างนี้เนี่ยขี่มาที่เนี่ยเป็นเดสติเนชั่นสุดท้ายที่ดีมากแล้วจุ่มลงไปเลยนะโอ้แล้วรีแลกซ์ของตัวนึกออกเลยอย่างเมื่อวานที่ลิขี่แล้วโดนหนาวมาแล้วลงไปเนี่ยนะถูกต้องโอ้โหนั่นดีที่สุดถ้าใครที่มาขี่มอเตอร์ไซค์มาคาราโคนนะผมว่าเผื่อเวลาแล้วมาให้จบบ่ายๆเย็นๆนี่นะแล้วลงไปแช่น้ำร้อนอ่ะเพอร์เฟกต์เลยเป็นไงเคสฐานสำหรับพี่สวยมากเอาไป10จริงๆถ้าความสวยงามทางธรรมชาตินะเต็ม10เอาไป10ใช่ความสะดวกสบายเต็ม10ผมให้อีกประมาณสำหรับเรานะประมาณ7ใช่เพราะว่าเราสมมติว่าเรามาครั้งแรกอ่ะเราก็ยังไม่รู้อะไรหรอกอันนี้ก็เป็น reference ให้สำหรับคนผู้ที่ดูอ่ะว่าเอ้ยมาแล้วที่พักเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าลีก็ทำละเอียดที่พักเป็นอย่างนี้นะอันนี้อันมูดเป็นอย่างนี้นะแต่จะแนะนำอย่างที่แนะนำก็คือเพราะว่าแต่ละที่มันไกลมากควรจะเผื่อเวลาให้มันเยอะในการเดินทางถ้าต้องจอดถ่ายรูปอย่างเงี้ยก็ต้องเผื่อเวลาวันละสัก200 กิโลอ่ะไม่ควรเกิดแล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณชุดทัวร์เทคนะถ้าไม่ได้ชุดทัวร์เทคทั้งตัว Ultimate และตัว Rambler เพราะว่าชุด2ชุดรุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่กันหิมะกันฝนผ่านมาแล้วอยู่แล้วผ่านมาแล้วพิสูจน์แล้วมันพิสูจน์แล้วต้องพูดว่าพิสูจน์แล้วคือบางคนที่ยังไม่ได้ซื้อก็จะเดาในใจอะว่าเฮ้ยมันได้เปล่าวะแต่ว่าเนี่ยลีเอามาพิสูจน์ให้หมดแล้วว่า 5-6 ชั่วโมงใส่อยู่อย่างนั้นน่ะ12 ชั่วโมงอ่ะใส่แค่อยู่อย่างนั้นน่ะมันคุ้มค่าแล้วมันก็เป็นชุดเดียวที่คุณใช้ไปยาวๆได้เลยบอกได้เลยว่าถั่วค่าหมอแน่นอนใช่เพราะหนาวขนาดนั้นเนี่ยนะโอกาสป่วยนี่แม่ง100%เลยจริงแล้วจะแนะนำมาเคสฐานนะครับก็คือว่าไม่ต้องมาฤดูกาลที่มันเสี่ยงอย่างพวกเรามาเนาะถ้าจะมาเที่ยวขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็หรือจะมาทัวร์ขับรถนั่งรถก็ได้นะครับคุ้มค่ามากๆเลยมาในช่วงเดือนมิถุนาจนถึงกันยายนเนี่ยผมว่าเป็นช่วงไฮไลท์เลยแต่ถ้าใครที่อยากจะมาสัมผัสหิมะจริงๆเนี่ยมาช่วงหน้าหนาวไปเลยมาเล่นสกีเล่นสโนว์บอร์ดได้เลยที่ประเทศนี้ก็มีลานสกีลานสโนว์บอร์ดเดี๋ยวครั้งหน้าเราอาจจะมารีวิวกันถ้าเผื่อใครที่อยากจะมาทริปแบบเรานะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับที่ How Come World Tour เนาะเขาจัดให้ได้แล้วก็ต้องขอบคุณสายการบินแอร์แอสตานาด้วยนะที่บินตรงนะครับจากกรุงเทพเนี่ยมาอัลมาตี้นะครับเมืองหลวงเก่าของเขาเนี่ยสวยมากๆแล้วก็บินตรงจากอัลมาตี้เนี่ยไปภูเก็ตด้วยนะใครที่อยู่ภูเก็ตอยากจะมาเที่ยวคาซัคสถานเนี่ยบินตรงมาได้เลยนะมีไดเรกไฟล์เหมือนกันและเครื่องสะอาดด้วยใช่เครื่องสะอาดมากเครื่องสะอาดบริการดีสำหรับวันนี้ก็จบเท่านี้ฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กดให้กำลังใจพวกเราด้วยครับทริปลำบากยาวๆแบบนี้ฮะปีนึงเนี่ยเราอาจจะทำได้น้อยลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่าไม่ไหวเพราะอายุเราไม่ไหวแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจพวกเราเยอะๆแล้วเราจะพยายามจะได้อยู่ด้วยกันนานๆนะเพราะเห็นหลายๆคนเลิกไปแล้วนะผมบอกว่ายังไงผมก็ไม่เลิกเอางี้แล้วกันก็คนต่อไปที่เลิกกับผมละครับลาก่อนสวัสดีครับต้นลาครับสวัสดีครับ